จะข้าม สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวฟาร์มทัวร์ที่ทุ่งทะเลแก้วนะคะ ตรงนี้คือจุดถ่ายรูปที่สวยงามที่สุดจุดหนึ่งกลางทุ่งทะเลแก้วนะคะ ส่วนด้านหลังที่เพื่อนๆเห็นนี้นะคะ ถ้าสังเกตดีๆข้างล่างนะคะจะเป็นร่องน้ำซึ่งเราสามารถพายเรือได้ แล้วก็เป็นร่องน้ำที่อยู่ในสวนลำไยจะประกอบไปด้วยนะคะ นี่คือต้นสาเกและส่วนด้านนี้คือต้นตาลที่มีอายุประมาณ100มากกว่า100 ปีได้นะคะ สมัยคุณปู่คุณย่าคุณทวดนะคะ เรามาดูด้านล่างกันนะคะ ซึ่งบรรยากาศด้านล่างเห็นไหมคะเป็นร่องน้ำหน้าพายเรือมากๆเลยแล้วก็น่าจะมีกลางคืนนะคะคาดว่าน่าจะมีหิ่งห้อยให้เราได้ชมกันนะคะ เดี๋ยวความเป็นไปอย่างไร เดี๋ยวเราจะมานำเสนอให้ได้ชมกันต่อไปนะคะและสำหรับด้านหลังนี้นะคะก็คือสั้นๆไม่ต้องถ่าย อาตาเวลาอาตาบอกอาตาน่าจะบอกว่าอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นี่นะคะ คุณอย่าลืมสับตะไคร้ไม่งั้นคุณจะโดนตีหัว